아멘. 높은 산에서 일어난 일이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. บรรพชนะโดยหัวข้อสิ่งที่เกิดขึ้นบนภูเขาสูงครับ 여러분 우리가 성삼위일체 하나님 앞에 모였어요. ทุกท่านครับเรามายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าตรีเอกานุภาพ 여러분이 아는 성부, 성자, 성령 하나님이에요. หรือก็คือพระเจ้าที่เรารู้จักพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 세 분이면서 한 분이고 한 분이면서 세 분이에요. พระองค์ทรงเป็นสามแต่ก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งแต่ก็เป็นสามในเวลาเดียวกัน 그분을 알 수 있는 길은 그리스도를 통해서만 알 수 แล้ว 있어요. ทางที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าตรีเอกานุภาพนั้นโดยผ่านองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ 그 그리스도는 시작하시고 완성하시고 영원하신 พ 분이에요. ระคริสต์ทรงเป็นผู้ที่เริ่มต้นเป็นผู้ที่สมบูรณ์และเป็นผู้ที่เป็นนิรันดร์ครับ 여러분 한마디로 얘기하면 이거는요 ถ้าพูดเป็นคำเดียวนะครับ 비밀이에요. นี่ 비밀. คือความล้ำลึกครับ 비밀은 뭐죠? ความลับหรือความล้ำลึกเนี่ยคืออะไร 비밀의 특징이 뭐냐면 เอกลักษณ์ของความลับนะครับ 아는 사람이 있고 모르는 사람이 있는 จะมี 거예요. ทั้งคนที่รู้และคนที่ไม่รู้ครับ 근데 이 비밀은요 แต่ความลับนี้ 알면 영원한 영생을 얻는 거고 모르면 영원한 영벌로 들어가는 거예요. เมื่อรู้จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์แต่เมื่อไม่รู้จะเข้าสู่โทษนิรันดร์ครับ 그러니까 보통 비밀이 아닌 เพ 거지요. ราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความลับทั่วไป 여러분 야구나 축구 같은 거 하면 감독들이 사인을 ทุก 하잖아요. ท่านครับถ้าดูอย่างฟุตบอลหรือว่าเบสบอลนะครับผู้กำกับเนี่ยจะมีสัญญาณให้กับคนในทีม 우리 팀 감독들이 우리 선수들을 향해서 사인을 하잖아요. กับผู้กำกับทีมเราจะให้สัญญาณกับทีมของตัวเองถูกไหมครับ 그건 우리 팀은 알아야 되고 상대 팀은 몰라야 되는 แล้ว 거예요. สัญญาณนี้คนในทีมต้องรู้และคนทีมอื่นต้องไม่รู้ 그래서 그 비밀을 그 게임 하기 전에 전날 미리 자기들끼리 만드는 거예요. แล้วความลับนี้ครับเขาสร้างขึ้นก่อนที่จะลงแข่ง 그 사인대로 움직이는 거예요. แล้ว 그 ก็จะขยับ 경기가. ตามที่ให้สัญญาณ 그게 그 비밀이에요. นั่นแหละครับคือความลับ 그러니까 이 비밀 기준이 뭐냐? 어느 정도로 이게 최고의 비밀이냐? งั้นความล้ำลึกนี้เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน 이걸 믿으면 ถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้ 그래서 이 사실을 믿게 한 그리스도를 믿으면 하나님의 자녀가 되는 ถ้าเรา 거예요. เชื่อในพระเจ้าตรีเอกานุภาพและเชื่อในพระคริสต์ผู้ที่ให้เราเชื่อในพระเจ้าตรีเอกานุภาพได้ เราก็จะมีชีวิตนิรันดร์ครับ 여러분이 천국 갔대요. 무슨 자격으로 가는 거예요? ทุกท่านครับเวลาเราไปแผ่นดินสวรรค์เราไปด้วยคุณสมบัติอะไรครับ 그리스도 이름의 자격으로 가는 เรา 거예요. ไปด้วยคุณสมบัติของพระนามพระเยซูคริสต์นะครับ 여러분이 기도하는데 왜 하나님이 응답해 주셔요? เราอธิษฐานแล้วทำไมพระเจ้าต้องตอบเราด้วย 그리스도 이름으로 기도하니까 เพราะเราอธิษฐานด้วยพระนามพระเยซูคริสต์ 받아주시는 พระ 거예요. เจ้าจึงทรงยอมรับฟังครับ 여러분 우리 기독교보다 기도 많이 하는 종교들 많다니까요. จริงๆมีศาสนาอื่นมากมายที่อธิษฐานเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ 그 기도는 그들이 섬기는 하나님이 그들이 섬기는 대상이 응답해 줄지는 모르지만 하나님은 응답해 주시지 않으셔요. คำอธิษฐานของคนเหล่านั้นเทพที่เขานับถืออาจจะตอบเขาแต่พระเจ้าไม่ได้ตอบเขานะครับ 성삼일체 하나님의 비밀이 뭐냐? 그리스도라니까요. ความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพคืออะไรคือพระคริสต์ครับ 그 이거를 아는 사람이 있고 모르는 사람이 แล้ว 있고 ก็จะมีทั้งคนที่รู้จักเรื่องนี้และไม่รู้จักเรื่องนี้ 그 비밀을 알지 못하는 사람은 당연히 믿지 แต่ 못하지요. คนที่ไม่รู้จักความล้ำลึกนี้เขาก็จะแน่นอนที่เขาจะเชื่อไม่ได้ 근데 이 비밀을 아는 사람이 이걸 믿는다? แต่คนที่รู้ในเรื่องนี้แต่กลับเชื่อในเรื่องนี้ด้วย 그때서부터 능력으로 나타나는 ตั้งแต่ 거예요. ตอนนั้นแหละครับที่มันจะปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพ 그 능력으로 나타나는 게 뭐냐? แล้วสิ่งที่ปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพนั้นคืออะไร 그게 여러분 นั่น 천지창조예요. แหละครับคือการทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน 창조를 하시는데 어디를 창조하시냐? 하늘과 땅을 창조하신 พระเจ้าทรง 거예요. สร้างและทรงสร้างอะไรทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินครับ 여러분 하늘과 땅이 뭐죠? ฟ้าและแผ่นดินนั้นคืออะไร 가장 높은 것이 하늘이에요. คือสิ่งที่สูงที่สุดคือฟ้าครับ 하나님 계신 그 하늘 가장 높은 곳이에요. แล้วฟ้านั้นที่สูงที่สุดคือที่ที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ 바다도 땅이에요. แล้วแม้กระทั่งทะเลก็เป็นแผ่นดินนะครับ 가장 낮은 곳이에요. แล้วก็เป็นที่ที่ต่ำที่สุด 하늘 다른 말로 하면 가장 많은 곳이에요. หรือถ้าพูดใหม่ฟ้าคือสิ่งที่มากมายที่สุดครับ 이 땅 가장 막 넓어 보이고 모든 걸 가진 것 같아서 가장 적은 곳이에요. แล้วแผ่นดินครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่มาก แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดครับ 하늘 가장 선한 곳이고 이 땅 가장 악한 곳이에요. ฟ้าคือสิ่งที่ดีที่สุด และแผ่นดินคือสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุด 이 천지를
창조하셨고 여기에 주인 되시는 분이 이분이다. 성삼일체 하나님이다 แล้ 이거예요. วผู้ที่ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินนั้น ผู้ที่ทำการทรงสร้างนี้คือพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 여러분 이 말씀은 아무나 듣는 게 เพราะ 아니에요. ฉะนั้นนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ฟังได้ 수준이 돼야 들리는 มัน 거라니까요. ต้องอยู่ในระดับเดียวกันถึงจะฟังรู้เรื่อง 수준이 안 되면 ถ้าระดับไม่ถึง 이 말을 알아들을 수가 없어요. ฟังไม่รู้ 비밀이기 เรื่องครับเพราะ 때문에 มันคือความล้ำลึก 비밀을 아는 사람한테만 들리는 거예요 이게. ความลับมีแต่คนที่ฟังรู้เรื่องครับที่ 여러분 เข้าใจ 감독이 선수들한테 막 사인하잖아요. เวลาผู้กำกับให้สัญญาณกับลูกทีม 다른 사람이 보면 모른다니까요. คนอื่นดูเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันหมายความว่ายังไง 눈으로 봤는데도 같이 봤는데 몰라요. เห็นเหมือนกันแต่ไม่เข้าใจ 그건 감독이랑 선수들이 미리 얘기한 대로 아는 ก็ 거예요. จะรู้ตามแค่ผู้กำกับกับลูกทีมเท่านั้น 여러분 막 사인할 때 보면 이상하게 เว 행동하잖아요. ลาเราดูเขาให้สัญญาณเขาจะให้แบบแปลกๆนะครับ 갑자기 뭐 뛰고 막 이상한 짓을 เขาจะ 한다니까요. ทำอะไรแปลก 그게 다른 사람이 봤을 때 이상해요. ๆแล้วเวลาคนอื่นมองเขาก็จะมองว่ามันแปลก 선수들한테는 그렇게 해야 되는 거예요. แต่ว่า 그게 สำหรับนักกีฬามันต้องทำแบบนั้น 비밀 มันคือ 비밀. ความลับครับ 그 내용이 뭐냐 이거예요. 이 사실 이거를 이해하는 แล้ว 거예요. เนื้อหาคือการที่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ 이게 이해가 되면 이게 이해가 돼요. ถ้าเราเข้าใจในอย่างที่หนึ่งเราจะเข้าใจในอย่างที่สองด้วย 하나님이 왜 하늘과 땅을 ทำ 창조하셨냐? ไมพระเจ้าต้องสร้างฟ้าและแผ่นดิน 가장 높은 건 뭐고 가장 낮은 건 อะไร 뭔지. คือสิ่งที่สูงสุดและอะไรคือสิ่งที่ต่ำที่สุด 많다 하는 게 가장 많은 건 뭐고 가장 작은 게 อะไร 뭔지. คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอะไรคือสิ่งที่เล็กน้อยที่สุด 이 땅은 선하고 악하되는데 가장 선한 게 뭐고 가장 악한 게 โลกใบ 뭔지. นี้พูดถึงความดีและความชั่ว แล้วอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดและอะไรคือสิ่งที่ชั่วที่สุด 그러면 여러분 이게 보이면 이게 이해가 되면요 세상이 ถ้าเรา 보여요. เข้าใจสิ่งนี้เราถึงจะเข้าใจและมองเห็นโลกครับ 세상은요 โลกใบนี้นะครับ 자그만 도둑 있어요. 좀 도둑, 조그만 도둑, จะมีขโมยเล็กน้อยครับ 큰 도둑 있어요. แล้วก็จะมีขโมยใหญ่ 미안하지만 세상은 전부 다 도둑이에요. เอาเข้าจริงๆโลกใบนี้คือที่อยู่ของขโมยทั้งนั้นครับ 조그만 도둑부터 시작해서 큰 도둑. ตั้งแต่ขโมยที่ขโมยในสิ่งที่เล็กน้อย 도둑질 안 하는 사람이 없어요. จนโจรใหญ่เขาขโมยกันหมดครับ 시간을 어기는 것도 시간을 남한테서 뺏는 거니까 그것도 도둑질이라 แม้กระทั่ง 그랬잖아요. การที่ไม่รักษาเวลามันก็เป็นการขโมยเวลาของฝ่ายตรงข้าม 조그마든 크든 ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ 세상이 가장 악하기 때문에 เพราะโลกใบนี้ชั่วร้ายที่สุด 세상은 다 도둑질 하는 โลก 거예요. จึงทำการขโมยอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ 이게 어쩔 수 없는 세상 นี่ 수준이라니까요. แหละครับคือระดับของโลกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 여러분 우리가 애굽 때 이 이야기도 알고 예수님이 이 땅에 탄생하셨을 때 이야기도 เรา 알잖아요. รู้ทั้งเรื่องราวของการอพยพและเรื่องราวที่พระเยซูเสด็จมาบนแผ่นดินด้วย 바로 왕이 กษัตริย์ฟาโรห์ 애굽 시대 때 모세와 같이 태어났던 아이들은 전부 죽이라 했잖아요. ในยุคสมัยของโมเสสเขาบอกเขาสั่งให้ประหารเด็กชายทั้งหมดถูกไหมครับ 남자 아이들은 다 죽이라 เด็ก 했다니까요. ชายทั้งหมดให้ประหารเลย 예수님 탄생했을 때도 헤로드 왕이 예수님 태어날 그때 당시 태어난 남자 아이들은 전부 죽이라 했어요. แล้วในยุคสมัยของกษัตริย์เฮโรดครับที่พระเยซูประสูติเนี่ยก็สั่งให้ฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมดเหมือนกัน 근데 뭐라 그랬어요? 남자만 죽이라 했어요. แต่บอก 남자. ให้ฆ่าแต่เด็กผู้ชาย 남자로 태어난 아이만. เด็กผู้ชายที่เกิดมา 왜요? ทำไมครับ 내면적으로는 모지만 육신적으로는 남자들이 여자보다 ใน 강하니까. ด้านเนื้อในด้านภายในไม่รู้ครับแต่ในด้านเนื้อหนังเนี่ยผู้ชายแข็งแกร่งกว่าผู้หญิง 세상의 เอ 특징은요. กลักษณ์ของโลกนะครับ 강한 사람은 밟는 คน 거예요. ที่แข็งแกร่งต้องเหยียบย่ำครับ 왜 자기한테 대들지 못하도록. เพื่อไม่ให้สู้กับตัวเขา 그다음에 약한 사람은 แล้วคนที่อ่อนแอล่ะครับ 소유하는 ก็ 거예요. เอามาถือครองครับ 그게 세상의 원리예요, นั่นแหละครับกฎเก 여러분. ณฑ์ของโลก 세상은요. 수준 낮게 우상을 섬기는 사람이 있는가 하면 수준 높게 우상을 섬기는 사람이 ทุ 있어요. กท่านครับคนในโลกนะครับมีคนที่นมัสการรูปเคารพแบบระดับต่ำแล้วก็มีคนที่นมัสการรูปเคารพแบบระดับสูงด้วยนะครับ 이단도 เทียม 마찬가지예요. เท็จก็เช่นกัน 저 눈에 보이게 저렇게 어떻게 했는데 저 어떻게 사람이 따를까 싶은 수준 낮은 이단. ไอ้พวกลัทธิเทียมเท็จที่อยู่ในระดับต่ำที่คนทุกคนมองแล้วก็หยีเขา 아니 자기가 살아있는데 이제 조금 있으면 죽을 것처럼 보이는 사람이 자기가 메시아래요. คนที่
เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะลงแล้ว แต่บอกว่าตัวเองเป็นพระเมสสิยา 이게 얼마나 수준 낮은 거예요. งั้นมันระดับต่ำแค่ไหนครับ 그 이단이지요. นั่นแหละเทมเทส 어떻게 자기가 이단이 되고 하나님이 될 수가 ตัว 있어요. เองจะไปมนุษย์จะไปเป็นพระเจ้าได้ยังไง 근데도 그 사람들을 따르는 사람들이 있어요. แต่ก็ยังมีคนที่ติดตามเขานะครับ 그런가 하면 여러분 수준 높은 이단도 แต่ 있다니까요. ก็จะมีเทมเทสที่ระดับสูงด้วย 그런가 하면 이 땅에는요. งั้นในโลกใบนี้นะครับ 또 수준 낮게 우상을 섬기는 사람이 있고 수준 높게 우상을 섬기는 사람이 มีคน 있어요. ที่นมัสการรูปเคารพแบบระดับต่ำและระดับสูง 같이 우상을 섬겨요. นมัสการรูปเคารพเหมือนกัน 그러고 나서 그 우상을 섬기는 게 끝나면 แล้วเมื่อการนมัสการรูปเคารพนั้นจบไป 그 중에 힘 있는 사람이 우상의 자리에 เรา 앉아요. ผู้ที่มีอำนาจก็จะไปนั่งอยู่ในที่ของรูปเคารพ 여러분 이게 เนี่ย 세상이에요. แหละครับโลก 그래서 이 세상에 뭐가 필요한 거냐? เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้จึงจำเป็นต้องมีอะไร 이 하늘과 땅의 건세를 가지신 성삼위일체 하나님의 비밀이 필요하고 이 비밀을 가진 자를 하나님은 원하신다고요. จำเป็นต้องมีความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน และพระเจ้าต้องการเหล่าผู้ที่ถือครองความล้ำลึกนี้ครับ 오늘 본문 내용은 뭐냐? ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้คืออะไร 지난주에 예수님께서 처음으로 말씀하셨잖아요. สัปดาห์ที่แล้วพระเยซูตรัสเป็นครั้งแรก 첫 번째 말씀을 무슨 말씀? 십자가에 대한 말씀. พระองค์ทรงตรัสถึงอะไรครับในครั้งแรก พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของเหตุการณ์ของไม้กางเขนครับ 내가 곧 십자가에 매달릴 것이다. ว่าเดี๋ยวเราจะตึงบนไม้กางเขน 누구한테? โดยใคร 서기관과 대제사장. โดยผ่านเหล่าธรรมจารย์และปุโรหิต 지난주에 อัน 얘기했잖아요. นั้นคือสัปดาห์ที่แล้ว 그 첫 번째 말씀하신 그 십자가에 매달리신다는 그 말씀. หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของที่พระองค์ต้องตึงบนไม้กางเขน 이거는 약속된 นี่ 사건이에요. คือเหตุการณ์ที่ถูกสัญญาไว้แล้วครับ 가장 중요한 사건이에요. เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดด้วย 그다음 이걸 통해서 가장 중요한 부활의 사건이 일어나는 และ 거예요. โดยผ่านสิ่งนี้แหละครับการงานของการฟื้นคืนพระชนถึงเกิดขึ้น 근데 가장 중요하고 สิ่งที่สำคัญที่สุด 가장 가치 있는 건데 และมีคุณค่าที่สุด 이게 누구한테는 비밀이고 누구한테는 아는 비밀이고 누구한테는 모르는 แต่ก 비밀이라니까요. ลับกันกับใครบางคนคือความล้ำลึกที่เขารู้อยู่แล้ว แต่กลับกันก็เป็นความล้ำลึกที่ไม่มีใครรู้ด้วย 이 십자가의 말씀을 가장 중요한 말씀을 하시고 세 제자와 동행을 한 거예요. และหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสในสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ พระองค์ทรงเดินทางร่วมกับเหล่าสาวกทั้ง3คนครับ 그 세 제자가 누구냐? 베드로, และ3คนนั้นคือใครคือเปโตรครับ 요한계시록을 기록한 요한, และยอห์นที่เขียนวิวรณ์ 첫 번째 순교자 야고보. และยากอบที่เป็นผู้มรณะสักขีคนแรก 많은 사람들 중에 12제자가 있었지요. มีผู้คนมากมาย แต่ในนั้นก็มีอัครทูต12 คน 근데 이 12제자들 중에서도 이 세 명을 데리고 산에 올라가신 และ 거예요. ในอัครทูต12 คนนั้น พระองค์ทรงพาสาวก3 คนขึ้นไปบนภูเขา 높은 산에. ขึ้นไปที่เขาสูงครับ 여러분 성경에서 높은 산의 의미는 ทุกท่านครับความหมายของภูเขาสูงในพระคัมภีร์นะครับ 하나님의 영광을 의미하는 거야. เป็นการพูดถึงพระสิริของพระเจ้าครับ 하나님의 임재, 하나님이 함께 하심을 의미하는 거야. แล้วมีความหมายถึงการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ร่วมด้วยครับ 그리고 높은 산은 곧 높으신 하나님의 자신을 의미하는 แล้ว 거지. ภูเขาสูงมีความหมายถึงตัวพระเจ้าเองด้วย 이 십자가의 말씀 죽으실 이 말씀을 하시고 나서 세 제자와 높은 산에 같이 นั่นหมาย 동행하셨다니까요. ความว่าหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสถึงเหตุการณ์ของไม้กางเขนแล้ว พระองค์ทรงเดินทางร่วมกับเหล่าสาวกไปสู่ภูเขาสูงครับ 거기서 뭘 보여주셨냐? แล้วทรงให้เห็นถึงอะไร 말씀이 육신이 된 변형된 모습을 พ 보여주셨어요. ระองค์ทรงให้เห็นถึงพระวาทะทรงปรากฏเป็นเนื้อหนังครับ 예수님께서 지금까지 있었던 모습이 아닌 새로운 모습으로 변형된 모습을 이 제자들에게 พระ 보여주셨다니까요. องค์ทรงเปิดเผยให้เห็นถึงสภาพที่เปลี่ยนไปของพระองค์ครับที่เราสาวกไม่เคยเห็นมาก่อน 변형된 모습이 어땠냐? สภาพที่เปลี่ยนไปของพระองค์นั้นเป็นยังไง 오늘 성경은 기록하고 있잖아요. ข้อพระคัมภีร์วันนี้ได้ตรัสไว้แบบนี้ครับ 얼굴이 해같이 빛났고 พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหมือนแสงอาทิตย์ 옷이 빛과 같이 휘어졌다. ฉลองพระองค์ขาวผ่องดุจแสงสว่าง 그 전의 모습은 ก็หมายความว่าสภาพก่อนหน้านั้น 안 보이고 새로운 모습으로 변형된 거죠. ไม่เห็นแล้วอีกต่อไปมันกลายเป็นภาพพจน์ใหม่ครับ 곧 십자가의 고난이 부활의 영광이 될 것을 보여주신 หรือ 거지요. ถ้าพูดง่ายๆคือพระองค์ทรงเปิดเผยให้เห็นถึงความทนทุกข์แห่งไม้กางเขนนั้น
จะกลายเป็นพระสิริแห่งการฟื้นคืนพระชนครับ 십자가의 부활이 모습을 보여주셨죠. พระองค์ทรงเปิดเผยให้เห็นถึงไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนนี้ 그때 베드로가 본 게 뭐예요? แล้วสิ่งที่เปโตรเห็นคืออะไรครับ 예수님만 본 게 아니라 เขาไม่ได้เห็นแค่พระเยซูนะครับ 옆에 세례 요한이랑 เขาเห็นยอมเพื่อแต่ยอมเพื่อ 아니 엘리야랑 모세가 나타난 거예요. เห็นโมเสสและเอลียาครับ 모세, โมเสส 엘리야. เอลียา 여러분 우리가 아는 모세는 율법의 ทุก 대표잖아요. ท่านครับโมเสสที่เรารู้จักเขาเป็นตัวแทนของธรรมบัญญัติถูกไหมครับ 엘리야는 기적의 ส่วน 대표자잖아요. เอลียาเป็นตัวแทนของการอัศจรรย์ 예수님이 변형된 그 장소에 모세가 나타나고 엘리야가 ใน 나타났다니까요. ที่แห่งนั้นที่พระเยซูทรงแปลงพระกายของพระองค์นั้นมีทั้งโมเสสและเอลียาอยู่ที่นั่นด้วย 근데 이 율법이 이 신비 기적이 무엇을 나타내는 거예요? งั้นธรรมบัญญัติและการอัศจรรย์นั้นเล็งให้เห็นถึงอะไรครับ 율법은 그리스도를 나타내기 위한 하나님의 방법이고 기적 또한 그리스도를 나타내기 위한 방법이고 그들을 증거하는 ทั้ง 거예요. ธรรมบัญญัติและการอัศจรรย์นะครับเป็นสิ่งที่เล็งให้เห็นถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมาทั้งนั้น 그때 여러분 말씀이 육신이 되어서 오신 그리스도가 어떻게 됐지요? แล้วพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาในร่างกายที่มีเนื้อหนังนั้นเป็นยังไงครับ 요한복음 1장 14절에 보니까 은혜와 진리가 충만했다 ถ้า 그랬어요. เราดูในยอห์นบทที่1ข้อ14นะครับเปี่ยมล้นไปด้วยพระคุณและความจริง 그 은혜와 진리가 충만한 게 뭐냐면 하나님께서 독생자를 보내서 그 독생자를 통해서 영광 받으신 거예요. นั่นหมายความว่าการเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและความรักนั้น คือการที่พระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติโดยผ่านพระบุตรของพระองค์ 그걸 보고 베드로가 그 산에서 머물기를 원했던 และ 거예요. พอเปโตรเห็นสภาพนี้ครับเปโตรอยากอยู่ที่นี่ต่อไป 여기가 좋사오니 ข้าพระองค์ชอบที่นี่มาก 내가 초막 셋을 지어서 ขอข้าพระองค์จะสร้างเพลิง3หลัง 하나는 주님을 위해서 อันหนึงเพื่อพระองค์เอง 하나는 모세를 위해서 하나는 엘리야를 อัน 위해서 หนึงเพื่อโมเสสและอีกหลังหนึงเพื่อเอลียา 여러분 그때 그래놓고서 또 하나를 지어서 우리도 여기서 집을 짓고 같이 하겠다 이렇게 안 했다니까요. เปโตรไม่ได้พูดนะครับว่าจะสร้างเพิ่มอีกหลังหนึ่งเพื่อที่ข้าพระองค์จะอยู่ที่นี่ด้วยเปโตรไม่ได้พูดนะครับ 여러분 진짜 영광을 보면 자기가 안 보이는 거예요. ถ้าเราเห็นพระสิริของพระเจ้าจริงๆ เราจะมองไม่เห็นตัวเราครับ 내 환경, 내 처지 เราจะมองไม่เห็นสภาพการสภาพแวดล้อมของเรา 어디에 있든 상관없는 อยู่ที่ไหน 거예요. มันจะไม่เกี่ยวอีกต่อไปครับ 주님의 영광을 받지요. เพราะเห็นพระสิริของพระเจ้าแล้ว 거기다 구약에 그렇게 유명했던 모세, 엘리야를 동시에 같이 แล้ว 봤죠. ในเวลาเดียวกันเขามองเห็นโมเสสและเอลียาที่โด่งดังที่สุดในพระคัมภีร์เดิม 그냥 그 자리에 있는 것 자체가 งั้นการที่เขาได้อยู่ที่นั่น 만족한 เขาพ 거예요. อแล้วครับ 그 변형된 모습을 본 그 사건이 이 본문에서 일어난 거예요. แล้วหลังจากที่เขาเหตุการณ์ในพระวจนะในวันนี้นั้นคือการที่เห็นการแปลงพระกายของพระองค์ครับ 근데 여러분 이 예수님의 변한 의미가 뭡니까? แล้วความหมายคืออะไรครับ 성육신하신 예수님이죠. คือพระเยซูผู้ทรงเสด็จมาในร่างของมนุษย์ 성육신하신 예수님은 이 땅에 오신 이유가 และเหตุผลที่พระองค์เสด็จมาบนโลกนี้ 간단해요. เรียบง่ายมากครับ 죄를 위해서 죄인을 위해서 오신 거예요. พระองค์เสด็จมาเพื่อคนบาป 왜 세상은 เพราะอะไรเพราะโลกใบนี้ 아무리 잘해도 ไม่ว่าจะดีแค่ไหน 악하기 때문에 ก็ชั่วร้ายอยู่ดี 착하게 살려고 노력을 해도 세상은 악하기 ไม่ 때문에 ว่าจะพยายามที่จะดำเนินชีวิตเป็นคนดีแค่ไหนก็ยังชั่วร้ายอยู่ดี 악한 자가 악한 자를 구원할 수 없기 때문에 คนบาปไม่สามารถกอบกู้คนบาปเองได้ 악하지 않으신 죄가 없으신 분이 이 땅에 오셔야 พระอง 된다니까요. ค์ที่ไม่บาปและบริสุทธิ์จึงต้องเสด็จมาบนแผ่นดินครับ 그래서 오늘 보여주신 건 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ให้เห็นคืออะไร 죄인이 아닌데 죄인처럼 오셔서 พระองค์ไม่ได้เป็นคนบาปแต่ทรงเสด็จมาเหมือนอย่างคนบาป 원래의 모습, 영광된 모습으로 돌아가는 걸 보여주신 และกลับ 거예요. และพระองค์ทรงกลับไปสู่พระสิริเดิมของพระองค์พระองค์ให้เราเห็นสิ่งนี้ 그걸 보여주신 진짜 목적은 뭐예요? และเป้าหมายที่ให้เห็นสิ่งนี้คืออะไรครับ 그
그게 예수 그리스도의 모습이 아니라 미래의 우리의 모습이라 นั่น 이거예요. ไม่ใช่สภาพของพระเยซูเท่านั้น แต่นั่นคือสภาพของเราในอนาคตด้วย 그러면 나오는 결론이 여기서 뭔지 นั้น 아세요? บทสรุปที่จะเกิดขึ้นในนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 이 비밀 속에 있는 자, 비밀을 깨달은 자는 아 그렇구나. เราผู้ที่อยู่ท่ามกลางความล้ำลึกก็จะอ๋อใช่ 이게 비밀을 아는 자예요. นี่แหละครับคือคนที่รู้จากความล้ำลึก 그 기쁘고 힘이 나고 행복해야죠. ดังนั้นการที่มีความสุขมีความปิติยินดีมันคือเรื่องที่แน่นอนมาก 근데 이 비밀이 깨달아지지 않은 แต่ 자는 กับการผู้ที่ไม่ตระหนักในความล้ำลึกนี้ 이게 우리의 모습이라는 게 이해가 돼요? เข้าใจไหมล่ะครับว่านี่คือสภาพของเราในอนาคต 지금의 내 모습을 보면 ถ้าเรามองดูแค่สภาพของเราในวันนี้ 그래서 여러분 우리가 계속해서 말씀을 들어야 되는 이유가 뭐냐? เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องรับฟังพระวจนะอย่างต่อเนื่องนั้นคืออะไร 이 말씀만이 길이에요. มีแค่พระวจนะครับที่เป็นทาง 어떤 길이냐? ทางแบบไหน 진리를 깨달을 수 있는 거고 생명을 얻을 수 있는 ทาง 길이에요. ที่จะรู้จักถึงความจริงและทางที่จะนำไปสู่ชีวิต 다른 길은 ไม่ 없다니까요. มีทางอื่นนะครับ 말씀을 듣는 길, 말씀을 깨닫는 길만이 우리가 살 수 있는 มีเพียง 길이라니까요. แค่ทางที่รับฟังพระวจนะและตระหนักในความจริงเท่านั้นที่เราจะมีชีวิตรอด 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 베드로를 포함한 제자들 เราเปโตและเหล่าสาวก 그 제자들이 뭘 경험을 พวก 했느냐? เขามีประสบการณ์กับอะไรครับ 아직도 베드로가요. จนถึงตอนนี้นะครับเปโตร 예수님과 함께 나타난 엘리야와 모세를 보고 초막 3칸을 마련한다는 것은 การที่เปโตรยังเห็นโมเสสและเอลียาและบอกว่าจะสร้างเพิงสามหลัง 아직도 그리스도를 완전히 이해하지 못한 นั่นหมายความ 거예요. ว่าเขายังไม่ได้เข้าใจและตระหนักในพระคริสต์จริงๆนะครับ 모세, 엘리야는 그리스도 안에 있어야 되는 เพราะโม 거예요. เสสและเอลียาต้องอยู่ในพระคริสต์ครับ 그리스도와 함께 있으면 안 되는 แต่อยู่ 거예요. รวมกับพระคริสต์ไม่ได้ 어떻게 엘리야와 모세가 훌륭하고 선택받은 복받은 자인 건 사실이지만 그리스도와 같은 반열에 같은 수준에 있어서는 안 되는 거라고요. ใช่ครับว่าโมเสสและเอลียาเป็นคนที่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่เขาไม่สามารถที่จะไปอยู่ในระดับเดียวกับพระคริสต์ได้ครับ 율법은 우리가 반드시 좋은 거예요. ธรรมบัญญัติคือสิ่งที่ดีครับ 근데 그 율법으로는 구원받을 수가 없다니까요. แต่โดยผ่านธรรมบัญญัติเราไม่สามารถได้รับความรอดได้ 그리스도를 통해서만 구원받지 율법과 신비로는 구원받을 수가 โดย 없어요. ได้รับความรอดโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้นไม่โดยผ่านธรรมบัญญัติและการอัศจรรย์นั้นไม่สามารถได้รับความรอดได้ 구원받은 자가 율법을 지켜서 구원받는 게 아니라 구원받은 자가 율법을 지키는 거예요. 그 능력으로. ไม่ใช่รักษาธรรมบัญญัติและจึงจะนำไปสู่ความรอด แต่คนที่รับความรอดแล้วสามารถรักษาธรรมบัญญัติด้วยฤทธานุภาพแห่งความรอดครับ 우리의 수준으로 우리의 능력으로는 율법을 지킬 수가 없으니까 ด้วยระดับของเราไม่สามารถรักษาธรรมบัญญัติเองได้ 율법을 완성시키신 그리스도의 능력으로 그 그리스도와 함께함으로 우리가 율법을 지키려고 노력을 하는 거예요. เพราะเราอยู่ร่วมกับพระคริสต์ผู้ทรงทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จ เราจึงสามารถรักษาธรรมบัญญัติด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ได้ 그 기적도 그리스도의 나를 구원하신 그리스도 안에서의 기적이지 그리스도와 관계없는 기적은 나를 멸망시키는 การ 거라니까요. อัศจรรย์ก็เช่นกันครับ การอัศจรรย์ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ถึงจะถูกต้อง ถ้าปราศจากพระคริสต์การอัศจรรย์คือการอัศจรรย์ที่ฆ่าเราครับ 여러분 말씀의 특징이 뭐냐면 말씀이 깨달아지지 않으면 어두워지고 두려워져요. ท่านครับเอกลักษณ์ของการไม่ตระหนักในพระวจนะคือจะมืดและจะกลัวครับ 그래서 우리에게 뭐가 필요하냐? เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วจึงจำเป็นต้องมีอะไร 그래서 예수 그리스도의 말씀이 우리를 위로하셔야 되는 거예요. พระวจนะคำของพระเยซูคริสต์จึงต้องปลอบใจเราครับ 그래서 뭐라 그랬습니까 오늘? แล้ววันนี้กล่าวไว้ว่าอะไรครับ 오직 예수 외에는 นอกจากพระเยซูคริสต์แล้ว 아무도 보이지 ไม่ 아니하더라. เห็นผู้ใดอีกเลย 여러분 이 의미는 뭐냐면 หมายความว่ายังไงรู้ไหมครับ 오직 예수 외에 아무도 보이지 않게 하셨어요 하나님이? ทำไมพระเจ้าจึงต้องให้เห็นเพียงแค่พระเยซูนอกโดยที่ไม่เห็นใครอีกครับ 그 얘기는 다른 말로 하면 오직 예수로 모든 걸 봐야 된다는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าต้องมองเห็นทุกสิ่งโดยพระเยซูคริสต์ครับ 예수 안에 다 있다는 แล้ว 얘기예요. ในพระเยซูมีทุกสิ่ง 왜냐? 예수님은 하나님의 모든 것, 모든 비밀이기 때문에. ทำไมเพราะพระเยซูทรงเป็นความล้ำลึกและเป็นทุกสิ่งของพระเจ้า 여러분 우리는요 ทุกท่านครับเรานะครับ 이 가운데 있으면서도 우리는 또 죄를 อ 짓잖아요. ยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้แต่เราก็ยังคงทำบาปอยู่
이 죄는 뭐가 따라오냐면 죄책감이 따라와요. แล้วบาปเนี่ยจะมีอะไรตามมาจะมีความรู้สึกผิดตามมาครับ 여러분 우리가 죄를 지면 마음이 편안해요? ถ้าเราทำบาปแล้วใจเราสะดวกสบายไหมครับ 아니잖아요. 죄를 지면 죄책감이 들잖아요. ไม่ครับถ้าเราทำบาปเราจะมีความรู้สึกผิดขึ้นมา 내 내면 안에 내 마음 안에 드는 생각이에요. แล้วมันคือสิ่งที่อยู่ในใจเราครับและสะท้อนออกมา 그래서 우리는 이 죄책감이 들기 때문에 그래서 그리스도 쪽으로 돌아가는 거예요. และเพราะมีความรู้สึกผิดอยู่ เราจึงสามารถหันกลับไปสู่พระคริสต์ได้ครับ 근데요, 이 죄책감이 들었을 때 우리가 그리스도께로 돌아가면은 문제가 안 되는데요. ในตอนที่เรามีความรู้สึกผิด แล้วเราหันกลับไปสู่พระคริสต์จะไม่มีปัญหา 이 죄책감을 깨닫지 못하면 뭐가 되느냐? 수치가 돼요. แต่ถ้าเราไม่ตระหนักในความรู้สึกผิดนะครับมันจะกลายเป็นความอับอายแทน 수치는 뭐냐면 ความอับอายนั่นคืออะไร 내가 깨닫는 게 아니라 다른 사람이 우리를 바라보는 거야. ไม่ใช่เราตระหนักเองแต่คนอื่นมองมาที่เราแบบนั้น 내가 죄책감이 들면 내 손에서 끝나는 거예요, 내 죄가. ถ้าเราแค่รู้สึกผิดและเรากลับใจมันจะหยุดอยู่แค่เรา 그래서 여기서 그리스도께로 돌아서 끝내지 못하면 แต่ถ้ามันไม่จบที่เราหันกลับไปสู่พระคริสต์ 이제 다른 사람이 볼 수밖에 없는 그게 수치예요. มันจะกลายเป็นคนอื่นต้องเห็นและติในเรื่องนั้น มันจะกลายเป็นความอับอายครับ 그래서 우리가 이 세상에는요, 내가 나를 컨트롤할 수 없기 때문에 그리스도가 나를 받쳐주지 않으면 내 죄가 결국은 수치로까지 나간다고요. เพราะฉะนั้นถ้าในโลกใบนี้เราพระคริสต์ทรงไม่รับรองชีวิตของเราไว้ ความรู้สึกผิดจะไม่จบลงแค่นั้นจะไปสู่ความอับอายครับ 다른 방법이 없어요, 오직 예수 ไม่ 외에는. มีทางอื่นครับนอกเหนือจากพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그래서 마지막에 예수님이 뭐랬죠? 아무에게도 이르지 말라. 이 얘기를 하지 말라. แล้วตอนสุดท้ายพระเยซูตรัสว่าอะไรครับอย่าบอกแก่ผู้ใด 그게 무슨 얘기죠? หมายความว่าอะไรครับ 예수님이 십자가에서 죽으실 걸 말씀하시지 아직 안 พระ 죽으셨잖아요. องค์ทรงตรัสถึงสิ่งที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแต่พระองค์ยังไม่ได้สิ้นพระชนม์ถูกไหมครับ 마지막에 뭐라고 나와 있습니까? ตอนสุดท้ายพระองค์ทรงตรัสว่าอะไร 인자가 죽은 자 가운데서 살아나기 전에는 본 것을 아무에게도 이르지 말라. ว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้แก่ใครก่อนที่บุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย 그래서 이 말씀은 십자가와 부활을 봤을 때 깨달아지는 말이에요. 다시 말하면 구원을 받고 구원에 감사했을 때 깨달아질 수 있는 พูดใหม่ 말이라니까요. คือเพราะว่าฉะนั้นในวันนี้ข้อพระคัมภีร์ในข้อนี้คือข้อที่เราจะตระหนักได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจและเห็นการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนม์ถ้าพูดใหม่คือ เมื่อเราอยู่ในความรอดและขอบพระคุณในความรอดเราถึงจะตระหนักในเรื่องของวันนี้ 이 말씀이 이해하기가 힘든 이유가 뭐냐면 이거는 대중을 향해서 일반 사람들한테 얘기한 게 아니라 제자들 그 중에서도 이 세 제자에게 하신 เหตุ 말씀이에요. ผลที่เพราะว่าฉะนั้นในวันนี้ตระหนักได้ไม่ยากนะครับหรือเรารู้สึกว่ามันยากเนี่ยเป็นเพราะว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ตัดแก่ฝูงชน และมากไปกว่านั้นพระองค์ตัดแก่กับแค่สาวก3คนครับ 다른 말로 하면 너희들이 본 이 사실을 아무에게도 이르지 말란 หรือ 거예요. ถ้าพูดใหม่คืออย่าพูดในสิ่งที่ท่านเห็นในวันนี้ 그러니까 예수님이 변형된 모습 그 모습을 본 건 이 세 제자밖에 없는 นั่น 거예요. หมายความมีแค่สาวก3คนครับที่เห็นถึงพระองค์ที่ทรงแปลงพระกาย 그러니까 이 세 제자만 본 비밀이 이 변화산 แล้ว 사건이에요. ความลับของสาวก3คนนี้ก็คือเหตุการณ์ในภูเขาจำแรงพระกายครับ 왜 그걸 보여주시고 나서 แล้วทำไมพระองค์ให้เห็นสิ่งนี้ 왜 그 사실을 본 제자들에게 아무에게도 이르지 말라고 และบ 했겠냐고요. อกสาวกที่เห็นสิ่งนี้ว่าอย่าไปบอกใคร 그때 명령해서 말씀하신 거예요. แล้วพระองค์ตัดสั่งด้วยนะครับ 다시 말하면 반드시 이야기하지 말라는 นั่น 거예요. ก็คือห้ามพูด 보여주지 말든지 차라리 งั้นถ้าจะไม่ให้เราพูดเนี่ยก็ทำไมพระองค์ไม่ให้เราเห็น 보여주시고 다른 사람한테 말하지 말라는 거예요. แต่พระองค์ให้เห็นแต่บอกว่าอย่าไปพูด 그 얘기는 뭐냐? หมายความว่า 예수님이 말씀대로 죽으시고 부활했을 때만 깨달을 수 있는 말이라 หมายความ 이거예요. ว่าสิ่งเหล่านี้จะตระหนักได้หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วและเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเท่านั้น 지금 너희들이 본 이것을 내가 죽었다가 다시 살아났을 때만이 깨달을 수 있다는 ว่า 거예요. สิ่งนี้ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นจะตระหนักก็ต่อเมื่อบุญมนุษย์เป็นขึ้นมาจากความตาย 그러니까 엄청난 비밀인 มัน 거죠. จึงเป็นความลับลึกที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ 이 지구상에서 예수님이 십자가에 달리시기 전에 이 변형된 모습을
실제로 보여주시고 실제로 본 사람은 3명밖에 없다니까요. ในแผ่นดินโลกนี้ในทั่วโลกคนที่เห็นพระเยซูจำแรงพระกายมีแค่3คนนะครับ 그러니까 이 사람들은 특징이 뭐예요? งั้นเอกลักษณ์ของเขาเหล่านี้คืออะไร 세 제자는 สาวกทั้ง3คนนี้ 베드로, 요한, 야고보 전부 다 순교한 เปโตร 사람들이잖아요. ยอห์นและยากอบมรณะสักขีทุกคนครับ 야고보는 최초의 순교자가 됐고 ยากอบเป็นคนที่มรณะสักขีคนแรก 베드로는 เปโตรล่ะครับ 내가 예수님처럼 똑같이 십자가에 매달릴 수 없으니까 까꾸로 매달려 죽겠다고 까꾸로 매달려서 순교했고 เขาเป็นคนที่มรณะสักขีโดยที่บอกว่าไม่สามารถถึงบนไม้กางเขนแบบพระเยซูได้เขาก็เลยขอกลับหัว 세례 요한은 마지막 끝까지 제자들 중에 마지막까지 살다 마지막 죽은 사람이에요. โยมผู้เป็นปฏิสมาคือคนที่ตายคนสุดท้ายของเราอัครทูต 그러니까 제자들 중에서도 가장 쓰임 받았던 นั่นหมาย 제자들이지요. ความว่าเป็นบรรดาสาวกที่ถูกใช้มากที่สุดในอัครทูต 어느 날 여러분들이 계속 말씀을 듣다 이 말씀이 믿어지면 วันหนึ่งครับที่เราฟังพระวจนะไปเรื่อยๆแล้วเราเชื่อในพระวจนะในวันนี้ได้ 그 믿는 만큼이 เท่ากับที่เราเชื่อนั่นแหละครับ 예수님이 하신 말씀 그대로 네 믿음대로 จะ 될지어다. เป็นแบบที่พระเยซูตรัสว่าเป็นไปตามความเชื่อของเจ้า 직접 본 것처럼 믿어진 여러분들이 이 사실이 ถ้า 믿어지면 เราเชื่อในเรื่องนี้ได้เหมือนกับที่เราเห็นด้วยตาของเราจริง 이 제자들처럼 복음을 위해서 순교할 수 있는 ๆ เราก็ 거예요. จะสามารถมรณะสักขีได้เหมือนกับอย่างเหล่าสาวกเช่นกัน 우리가 복음을 위해서 산다? เราใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 우리 능력으로 사는 게 아니에요. ไม่ใช่ด้วยกำลังของเรานะครับ 우리가 복음을 위해서 죽는다? การที่เราบอกว่าเราตายเพื่อข่าวประเสริฐ 절대 우리 능력으로는 안 되니까 걱정하지 말라니까요. ไม่ต้องกังวลครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ด้วยกำลังของเราอยู่แล้ว 내가 복음을 위해서 살고 내가 복음을 위해서 죽는 거는 การที่เรามีชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐและตายเพื่อข่าวประเสริฐ 내 능력이 아니라 ไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา 하나님의 은혜, แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้า 곧 그 비밀이 내게 깨달아지는 ก็ 만큼이에요. คือเท่ากับที่ความล้ำลึกนั้นถูกตระหนักในเรา 그래서 살아나시기 전에는 아무에게도 하지 말라. เพราะฉะนั้นก่อนที่พระองค์จะฟื้นคืนพระชนยาตรัสแก่ใคร 반대로요. แต่กลับกันครับ 그 얘기는 뭐예요? หมายความว่า 살아나신 후에는 어떻게 해야 되겠냐고요. หลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วต้องทำยังไง 실제적으로 이 말씀하시고 살아나시고 나서 부활하시고 나서 승천하시기 전에는 마지막으로 무슨 말씀을 하셨냐고요. หลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ทรงตรัสอะไร 모든 족속을 제자 삼아라. ให้บรรดาประชาชาติมาเป็นสาวก 만민에게 가라. ไปสู่บรรดาประชาชาติ 땅 끝까지 증인 되라. ไปเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายคนในโลก 확실하잖아요. มันชัดเจนถูกไหมครับ 깨닫지 못한 자들에게는 깨달을 때까지 기다려준 거고 แต่คนที่ไม่ตระหนักก็ต้องรอจนกว่าเขาจะตระหนัก 깨달은 자들에게는 แก่คนที่ตระหนักแล้ว 이제 남은 건 오직 이 복음을 전하는 거 외에 없다는 ที่ 거예요. เหลือก็มีเพียงแค่การเป่าประกาศข่าวประเสริฐนี้เท่านั้น 이게 높은 산에서 일어난 นี่แห 일이에요. ละครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนภูเขาสูง 그 하나님이 보여주신 แล้ว 일이라고요. นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เห็น 그걸 제자들에게는 직접 보여주셨고 และทรงให้เราสาวกเห็นโดยตรง 우리에게는 이 제자들을 통해서 복음으로 전달된 말씀이 지금 오늘 전달되어지는 แก่ 거예요. เราได้รับการถ่ายทอดมาจากสาวกมาสู่พระวจนะกลายเป็นข่าวประเสริฐสู่เราในยุคนี้ 그러면 여러분들이 งั้นสำหรับเราแล้ว 이 말씀이 또 들려지기를 또 듣고 싶어지기를 바라야 되는 게 맞는 ใน 거예요. การที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะฟังพระวจนะแล้วตระหนักมากขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว 그럼 다음 주에는 어떤 말씀이냐? งั้นสัปดาห์หน้าจะเป็นพระวจนะเกี่ยวกับอะไร 높은 산에서 이런 일이 일어났으면 ถ้าเหตุการณ์บนภูเขาสูงเกิดขึ้นแล้ว 이제 그 밑에 산 아래에서는 어떤 일이 일어났느냐? เราก็จะมาดูครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ภูเขาเป็นยังไง 그 얘기가 다음 주 นั่นคือ 이야기예요. สัปดาห์หน้าครับ 높은 산에서 엄청난 영광을 봤는데 จากภูเขาสูงเห็นพระสิริที่ยิ่งใหญ่มาก 베드로처럼 여기가 좋사오니 하고 머물러서는 안 되는 ๆ 거예요. แต่อย่าหยุดอยู่กับที่เหมือนอย่างเปโตรว่าข้าพระองค์ขออยู่ที่นี่ 산으로 산 밑으로 내려가야 돼요. ยังไงก็ต้องลงจากเขาครับ 왜 내려가야 되느냐? ทำไมต้องลงไป 그 산 밑에 현장을 봐야 되니까. เพราะว่าต้องเห็นทุ่งนาในใต้ภูเขานั้น 이 높은 산을 보기 전에 전이랑 후랑은 다르니까. ก่อนเห็นกับหลังเห็นมันไม่เหมือนกัน 여러분 이건 사실은요 쉬운 것 같지만 되게 어려운 말이에요. จริงๆคำพูดนี้พระวจนะวันนี้นะครับมันดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะครับ
그래서 여러분 우리는 성삼위일체 하나님의 비밀을 날마다 기억을 해야 ใน 된다니까요. ทุกๆวันเราจำเป็นที่ต้องระลึกถึงความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ 그냥 믿을 수 없으니까 우리는 날마다 성삼위일체 하나님 그 비밀을 깨닫게 해달라고 기도해야 เพราะเรา 돼요. เชื่อเองไม่ได้เราจึงต้องอธิษฐานทุกวันครับเพื่อให้เราตระหนักในความล้ำลึกนี้ 우리가 이 사실을 알게 해달라고 기도하는 것 자체만으로도 우린 แต่เพียง 복이라니까요. แค่เราอธิษฐานขอการตระหนักนี้แค่นั้นก็เป็นพระพรแล้วครับ 모든 것이 하나님의 절대 주권에 있기 때문에 เนื่องจากทุกสิ่งอยู่ในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้า 우리가 할 수 있는 건 뭐냐? สิ่งที่เราสามารถทำได้นั้นคืออะไร 그 하나님의 절대 주권 앞에 절대 순종하는 คือ 거예요. การที่เชื่อฟังในสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้าครับ 여러분이 이 말씀을 들을 수 있는 자리에 있다는 것만으로도 우리는 감사해야 เพียง 돼요. แค่เราอยู่ในที่ที่เราสามารถฟังได้ก็ขอบพระคุณแล้วครับ 그래서 우리가 구원받은 걸로 끝나는 것이 เพ 아니라 ราะฉะนั้นอย่าให้จบลงแค่การที่เราได้รับความรอด 여러분들이 그 구원이 뭔지 깨닫고 그 구원에 감사할 때 แต่ขอให้เราตระหนักว่าความรอดคืออะไรและขอบพระคุณในความรอดนั้น 그때서부터가 진짜 ตั้ง 시작이에요. แต่ตอนนั้นแหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นจริง 구원받은 것만으로는 엄청난 복을 받았음에도 불구하고 ๆ ให้รับความรอดแล้วถึงแม้ว่าจะได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ตาม 구원받지 못한 자랑 구별이 안 แต่ 된다니까요. มันกลับแยกไม่ออกระหว่างคนที่รับความรอดกับไม่รับความรอด 여러분들이 벤츠를 사가지고 집에다 확 박아놓으면은 벤츠 있는 사람이랑 없는 사람이랑 별로 구별이 안 되잖아요. สมมติเราซื้อรถเบนซ์มาแล้วจอดไว้ที่บ้านอย่างเดียว ไม่ใช้ไม่ขับไม่ไปไหนเลย มันก็จะไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่ได้ซื้อ 돈을 은행에다 박아놓고 쓰지 않고 계속 박아만 놓고 있으면 돈이 있는지 없는지 구별이 안 되잖아요. ถ้าเรามีเงินแล้วเราเก็บใส่ธนาคารหมดทุกบาททุกสตางค์และไม่ใช้เลย มันก็จะไม่ต่างอะไรกับคนไม่มีเงิน 벤츠를 가끔 타고 나가고 은행에서 돈 찾아가지고 돈 좀 써야지. บางครั้งก็ต้องเอารถเบนซ์ออกมาขับบ้าง บางครั้งก็เอาดึงเงินออกมาจากธนาคารแล้วเอาไปใช้บ้าง 1년 내내 벤츠 차고에다 박아놓고 ทั้งปีเอารถเบนซ์เก็บไว้ในโรงรถ 1년 내내 통장에서 돈 하나도 안 끄집어 ทั้ง 쓰고 ปีเงินอยู่ในธนาคารไม่ใช้สักบาท 그러면 그게 은행에 돈 있는 사람이나 없는 사람이나 งั้นระหว่างคนที่มีเงินกับไม่มีเงิน 벤츠 있는 사람이나 없는 사람이나 다를 게 뭐가 คน 있어요? มีเบนซ์กับไม่มีเบนซ์มันต่างกันยังไงนะครับ 저와 여러분들이 구원받았으면 ถ้าเราได้รับความรอดแล้ว 어떻게 모든 곳에서 구원의 감사거리를 찾아야 돼요. ในทุกที่ในชีวิตของเราขอให้เราค้นพบการขอพระคุณในความรอดครับ 그게 찾아지는 만큼이 และเท่ากับที่เราค้นพบเจอ 능력으로 나타나게 돼 มัน 있어요. จะปรากฏออกมาเป็นความสามารถเรื่องฤทธานุภาพครับ 이 말씀이 여러분들의 삶의 현장에서 체험되시기를 예수 그리스도 이름으로 โดย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่พระวจนะเหล่านี้จะสำเร็จจริงในชีวิตของเรา 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 높은 산에서 일어난 일을 우리로 하여금 들을 수 있는 기회를 주신 거 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้มีโอกาสที่จะรับฟังพระวจนะที่เกิดขึ้นบนภูเขาสูง 들을 수 있는 수준을 넘어서 ขอให้เราก้าวข้ามระดับที่สามารถรับฟังได้ 깨닫게 하시고 믿게 하여 เป็น 주옵소서. การตระหนักและความเชื่อ 그 믿어지는 은혜를 통하여 และโดยผ่านพระคุณที่เราตระหนักนี้ 내가 먼저 힘을 얻고 ขอให้เรานั้นได้รับกำลังก่อน 다른 사람을 살리는 일에 쓰임 받게 하여 และ 주옵소서. ถูกใช้ในการกอบกู้ผู้อื่น 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.